ครับช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศของวันที่ 5 กรกฎาคมที่ลานจอดรถลานหินปุ่มของภูหินร่องกล้าครับนะช่วงพายุเข้าพอดีนะครับก็เลยมาทำให้มีทะเลหมอกอย่างสวยงามเลยนะครับนี่ก็เป็นซุ้มมักคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับที่รอให้บริการนักท่องเที่ยวครับช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวน้ำตกดีกว่าเราไปน้ำตกกังหันน้ำนะครับผมจอดรถไว้ที่ลานจอดรถโรงเรียนการเมืองการทหารครับเดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ50 เมตรเองครับเนี่ยก็ถึงทางลงแล้วนะครับต้องโต๊ะผู้ขออภัยครับสะดุดต้องค่อยๆเดินนะครับเวลากลับขึ้นมาก็หอบบ้างนิดหน่อยค่อยๆเดินมาช้าๆนะขึ้นมาหยุดมานะครับ50 เมตรนะครับจากถนนลาดยางลงไปถึงครับได้ยินเสียงน้ำนะครับมีเสียงน้ำครับนี่นะครับมาถึงตรงนี้นะครับก็เป็นเส้นทางเส้นตรงซ้ายได้ขวาได้ครับนะลงไปลงได้ผมเลือกลงทางด้านซ้ายมือดีกว่านะครับน้ำตกกังหันน้ำนะครับซึ่งมีกังหันน้ำของนักของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งร่วมกับนิสิตนักศึกษารุ่น 6 ตุลาปี 2519 นะครับที่มาร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่โรงเรียนการเมืองการทหารแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้สร้างกังหันน้ำขึ้นเพื่อใช้ในการตำข้าวนะครับครับสะพานคอนกรีตในอดีตนะครับเป็นสะพานไม้หรือแต่ก่อนจริงๆไม่มีสะพานนะครับนั่นเห็นไหมครับรางน้ำนะครับถูกน้ำป่าซัดลงมาเกยอยู่ที่ก้อนหินเลยนะครับสวยงามมากครับน้ำใสนะครับลำห้วยลำน้ำที่นี่นะครับเป็นห้วยขมูลเรียกว่าห้วยขมูลน้อยนะครับด้านหลังผมนะครับเป็นน้ำตกกังหันน้ำห้วยขมูลนะครับน้ำใสนะครับเพราะว่าลำน้ำนะครับลำห้วยเนี่ยไม่ได้ผ่านที่ทำกินของชาวบ้านมาจากนู้นจากยอดร่องกล้าเลยนะครับแล้วก็ไหลคดเคี้ยวตามสันเขาอันน้อยใหญ่นะครับลงไปสู่น้ำแควน้อยนะครับแล้วก็ไปที่แม่น้ำน่านนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มเดินกลับขึ้นมาทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็ยังเห็นน้ำตกอยู่นะครับอย่างสวยงามนะครับพอจะเดินกลับยังได้ยินเสียงน้ำตกมาเรื่อยๆกับไม่อยากกลับครับไม่อยากกลับอยากจะนั่งเล่นอยู่สักนานๆนะครับนะข้างบนรู้สึกมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะมาครับเสียงมอเตอร์ไซค์นั่นไงครับอ๋อณเดชน์อ๋อไม่ใช่ครับครูเทียนเพื่อนณเดชน์นะครับ คิดว่าณเดชน์คล้ายๆกันนะก็มองข้างหลังนะครับนั่นมีรถนักท่องเที่ยวจอดอยู่คันนึงนะครับต้องถามไปไหนครับเพื่อนไปภูทับเบิกไปภูทับเบิกครับผมเพิ่งมาใช่ไหมครับใช่ครับหรือว่าเพิ่งกลับรอเพื่อนรอเพื่อนตามมาครับพอดีผมไปถ่ายน้ำตกกังหันน้ำเนี่ยจะไปพักแรมที่ขึ้นมาหอบเลยเบิกนะครับก็ดีครับภูทับเบิกช่วงนี้ถ้าเช้าเนี่ยฝนเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับฝนไม่มีมันแดดนะถ้างั้นทะเลเมฆจะสวยมีก็เสียดายอยู่หลายแบบนะครับก็ไว้ว่างๆว่าผมอยู่ที่นี่เดี๋ยวไปตอนไหนก็ได้พอดีได้4 หนุ่มนะครับจากอุดรธานีนะเป็นนายแบบให้นะครับเสือภูก็เลยต้องเดินลงมารอบ2นะครับไม่เป็นไรใกล้แค่นี้เองน้องเขาบอกเคยผ่านอย่างเดียวนะครับยังไม่แวะลงมาตรงนี้เลยนะครับบอกว่าสวยงามมากนะครับว่างๆพาผู้สาวมาเที่ยวเด้อ
สะพานไม้นะครับปัจจุบันเป็นคอนกรีตอดีตจริงๆอาจจะไม่มีสะพานนะครับเดินข้ามตามก้อนหินนะครับครับช่วงนี้ก็ถือโอกาสส่งน้องๆนะครับจากอุดรธานีไปพักแรมที่ภูทับเบิกต่อบ๊ายบายโชคดีครับ